สวัสดีเพื่อนๆสาวกคนรักนาฬิกาทุกคนนะครับถ้าพูดถึงชื่อ Rolex ผมว่าคนรักนาฬิกาทั่วโลกหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้หลงไหลในนาฬิกาก็ยังรู้จักเป็นอย่างดีเพราะเขาเป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงเป็นอันดับหนึ่งของโลกแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าพูดถึงแบรนด์ทิวดอร์กลายเป็นหนังคนละม้วนทั้งที่เขามาจากโรงงานเดียวกันมีผู้ก่อตั้งคนเดียวกันและที่สำคัญนะครับในยุคเริ่มต้นเนี่ยเขาใช้ชิ้นส่วนหลายอย่างมากๆร่วมกันตัวเรือนเม็ดมะยมสายเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงในแง่ของฝีมือการผลิตในแง่ของคุณภาพเนี่ยทิวดอร์แทบจะไม่ต่างจากโรเล็กซ์เลยสิ่งที่แตกต่างกันหลักๆก็จะเป็นเครื่องนะครับแล้วอะไรที่ทำให้นาฬิกาที่มีคุณภาพสูงขนาดเนี้ยฝีมือการผลิตทั้งตัวเรือนทั้งเคสทั้งสายดีขนาดเนี้ยถูกมองข้ามมาเป็นเวลานานเราย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์กันถ้าพูดถึงชื่อแบรนด์ทิวดอร์ตามเทคนิคเนี่ยเขาจะก่อตั้งแต่ปี 1926 โดยดีลเลอร์นาฬิกาที่ชื่อว่า Verb de Philippe Hutter นะครับซึ่งชื่อน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสเดี๋ยวผมขึ้นซับไตเติลไว้ให้นะครับเขาน่าจะออกเสียงว่า Verb de Philippe Hutter ซึ่งถ้าผมออกเสียงภาษาฝรั่งเศสมันก็จะตลกอย่างนี้ทุกครั้งนะก็เลยทำให้ผมพยายามออกเสียงให้เป็นสำเนียงไทยจ๋าๆเลยซึ่งชื่อเนี่ยถูก Hans Widorf ซื้อมาในปี 1936 ด้วยความที่เขาต้องการจะทำนาฬิกาในราคาระดับจับต้องได้ควบคู่ไปกับ Rolex ถ้าพูดถึงชื่อ Hans Widorf เพื่อนๆที่เป็นคนรักนาฬิกาที่ชอบประวัติศาสตร์นาฬิกาเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วแต่ผมขออธิบายนิดนึงนะครับ Hans Widorf เนี่ยคือผู้ก่อตั้งแบรนด์ Rolex โดยหลังจากที่แบรนด์ Rolex เริ่มติดตลาดเขาก็มีความต้องการจะทำอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่มีราคาถูกกว่าแต่ยังมีคุณภาพสูงโดยเฉพาะตัวเคสแบบ Oyster ที่ตอนนั้นทำให้ Rolex โด่งดังเป็นอย่างมากเนี่ยเขาเลยอยากสร้างแบรนด์ที่ทำให้คนสามารถเข้าถึงเคสแบบ Oyster ได้ในราคาที่ถูกลงหลังจากได้ชื่อ Tudor มาแล้วเนี่ย Hans Widorf ก็ทำการก่อตั้งบริษัทMontres Tudor SA ในปี 1946 แล้วก็วางขายนาฬิกาที่ใช้ตัวเรือนแชร์กับ Rolex รวมถึงใช้โรงงานเดียวกันในการผลิตประกอบเพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือในการผลิตก็จะเหมือนกันผมขอยกตัวอย่างรุ่นที่สำคัญเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับว่าในยุคเริ่มต้นเนี่ยเขาเป็นยังไงในปี 1947 นะครับเขาวางขายนาฬิกา Tudor รุ่น Oyster ซึ่งแน่นอนนะครับชื่อรุ่น Oyster เนี่ยก็สอดรับกับ Rolex ที่ใช้ชื่อรุ่นนาฬิกาว่า Oyster เหมือนกันซึ่งจุดเด่นของเขาก็จะเป็นเคสที่กันน้ำนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ทันสมัยมากๆในเวลานั้นหรือยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับก็คือเขาออกนาฬิการุ่น Tudor Submariner ที่วางขายในปี 1954 แน่นอนนะครับชื่อ Submariner ก็สอดรับกับ Rolex Submariner ที่เป็นนาฬิกาในระดับตำนานที่หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีซึ่งแน่นอนนะครับสำหรับคนรักนาฬิกาวินเทจน่าจะรู้กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่านาฬิกา Tudor รุ่น Submariner เนี่ยก็ราคาพุ่งขึ้นแตะเป็นหลักแสนกันทั้งนั้นแล้วจากราคาขายในยุคนั้นไม่กี่พันบาทหรืออีกรุ่นที่สร้างชื่อให้กับ Tudor มากๆก็คือ Tudor Oyster Prince นะครับที่วางขายในปี 1952 โดยที่เม็ดมะยมของรุ่นเนี่ยก็ยังตีตา Rolex อยู่เลยแต่เปลี่ยนไปใช้เครื่อง Third Party ที่มีราคาถูกลงนะครับเดินเครื่องด้วยความถี่แค่ 2.5 เฮิร์ตซ์จนในช่วงยุค 70 นะครับก็เริ่มวางจำหน่ายนาฬิกาจับเวลาโดยเฉพาะรุ่นที่เป็นตำนาน Tudor Monte Carlo ที่วางขายในปี 1971 หลังจากนั้นความต้องการของ Tudor ก็ค่อยๆลดลงนะครับจนในปี 2000 เนี่ยไม่มี Tudor วางขายในทั้งอเมริกาและอังกฤษแล้วสาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากในยุคเริ่มต้น Tudor เนี่ยมีจุดแข็งคือใช้เคส Oyster ของ Rolex ที่กันน้ำได้แล้วก็วางขายในราคาถูกลงก็เลยทำให้คนนิยม Tudor แต่พอเวลาผ่านไปเคสแบบกันน้ำได้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็เลยทำให้ Tudor เนี่ยเสื่อมความนิยมลงไปเป็นอย่างมากจนถึงในปี 2014 นะครับถึงมี Tudor กลับมาวางขายในประเทศอังกฤษจุดพลิกผันก็คือการมาของนายเดวิดเคอร์โตเข้ามาเป็นผู้อำนวยการด้านการออกแบบของ Tudor นะครับซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ Tudor ยุคใหม่หรือยุคปัจจุบันเขาได้เริ่มออกนาฬิกาที่มีรูปร่างหน้าตาที่ดูสวยงามมากๆโดยนำรายละเอียดต่างๆของ Tudor รุ่นในอดีตเนี่ยมาปรับใช้อย่างเช่น Tudor Advisor นะครับที่วางขายในปี 2011 เป็นนาฬิกาแมคานิกที่เราสามารถตั้งปลุกได้นะครับหรือว่านาฬิกาที่มีฟังก์ชันอะลามซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากนาฬิการุ่นดังในอดีต Tudor Advisor 7926 จนในปี 2012 นะครับก็เป็นการมาของนาฬิกาชื่อดังอย่าง Tudor Heritage Back Bay โดยมีสไตล์การออกแบบนะครับหลายๆส่วนเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Tudor Submariner ซึ่งเป็นนาฬิกาอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นระดับไอคอนิกของ Tudor ในช่วงยุค 50 ทั้งการใช้ขอบเบเซลที่เป็นสีแดงเบอร์กันดี้ใช้เข็มนาฬิกาแบบ Snowflake จนทำให้เขาได้รับรางวัล GPHG นะครับหรือว่า Grand Prix Horology de Genève ในปี 2013
แล้วก็กลายเป็นนาฬิกาในระดับตำนานที่ขายดิบขายดีเป็นอย่างมากของทิวดอร์แล้วในปี 2013 เองนะครับทิวดอร์ก็ตอกย้ำความสำเร็จโดยการออก Tudor Heritage Chrono Blue โดยใช้ดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Tudor Monte Carlo ในยุค 70 จุดที่สะดุดตาที่สุดก็คือเขาใช้เฉดสีฟ้าสีส้มซึ่งเป็นเฉดสีที่เราเห็นก็นึกถึงนาฬิกาในยุค 70 แล้วมาตอกย้ำความสำเร็จในปี 2015 นะครับที่ Tudor เริ่มทำเครื่องในแบบ in-house เองนะครับ Caliber MT5621ซึ่งมีสเปคที่โดนใจคนรักนาฬิกาเป็นอย่างมากนะครับพลังงานสำรอง70ชั่วโมงเดินเครื่องด้วยความถี่4เฮิรตซ์ 28,800 ครั้งต่อชั่วโมงซิลิคอนบาลานซ์สปริงฟรีสปังบาลานซ์วีลจนถึงการมาของ Tudor Back Bay 58 นะครับในปี 2018 ก็เลยทำให้ Tudor โดยเฉพาะ Back Bay เนี่ยดังเป็นพลุแตกแบบฉุดไม่อยู่ด้วยความที่เขาออกมาเพื่อแก้ปัญหาจุดเดิมที่ Tudor Back Bay ที่ใช้เครื่อง in-house 41 มิลลิเมตรเนี่ยมีขนาดสำหรับบางคนที่คิดว่าใหญ่เกินไปรวมถึงความหนานะครับด้วยความที่เขาเป็นเครื่อง in-house ที่มีความหนาสักหน่อยก็เลยทำให้ความหนาโดยรวมเนี่ยอยู่ที่เกือบ15 มิลลิเมตรพอ Tudor Back Bay 58 ออกมาในขนาด39 มิลและที่สำคัญนะครับเขาแก้ปัญหาเรื่องความหนาไปแล้วโดยความหนาจะลดลงเหลือแค่12 มิลกว่าซึ่งแน่นอนนะครับเป็นอะไรที่ตรงใจและโดนใจของคนรักนาฬิกามากๆซึ่งเข้ากับยุคปัจจุบันที่คนหันไปหานาฬิกาที่มีลุควินเทจและนาฬิกาที่มีขนาดเล็กลงก็เลยทำให้ Tudor Back Bay กลายเป็นนาฬิกาที่โดดเด่นที่สุดและเป็นรุ่นสำคัญแห่งยุคนี้หลังจากนั้น Tudor ก็เป็นอะไรที่ฉุดไม่อยู่นะครับโดยเฉพาะการออก Tudor Heritage Chrono ซึ่งเป็นนาฬิกาจับเวลาที่ใช้เครื่อง in-house ที่แชร์มาจาก Breitling ซึ่งเครื่อง in-house B01 ของ Breitling เนี่ยเป็นเครื่องที่ขึ้นชื่อว่าแทบจะดีที่สุดในโลกในยุคปัจจุบันโดยจุดเด่นที่สำคัญของ Heritage Chrono นอกจากหน้าตาที่สวยงามแล้วเนี่ยเขายังมีราคาขายที่ดีมากๆนะครับถ้าเทียบกับนาฬิกาที่ใช้เครื่องระดับ B01 เนี่ยก็ถือว่าเขากลายเป็นนาฬิกาแบรนด์น้องของ Breitling ที่แชร์เครื่อง B01 ร่วมกันในราคาที่ถูกลงและเราก็มาถึงในยุคปัจจุบันนะครับที่ Tudor กลายเป็นแบรนด์นาฬิกาที่เป็นไอคอนแห่งยุคนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคอนเทนต์แบบเนี้ยคอนเทนต์ที่มีความตรงไปตรงมาเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดแชร์พวกเราไว้ด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ดูจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับปกติผมไปตอบทุกคอมเมนต์เลยขณะนี้เป็นเวลา 10:19 นาที 31 วินาทีขอบคุณครับ